พี่ก๊อตปีนี้พี่ก๊อตอายุเท่าไหร่แล้วอะพี่ก๊อตรุ่นเดียวผมปะ 35ครับผม อุ๊ย อ๋อ พี่ก๊อตเร็วแล้ว ครับ เราไม่เคยคุยกันเลยนะ ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยคุยไม่เคย ไม่ เจอ เคยคิดว่าเขาจะมาขึ้นรถกับเราด้วยดูสาม ใช่ มันดูทรงแบบไม่น่ามา เพราะว่ามัน ใช่ ไม่เพราะว่าเขาเรียกอะไรวงโคจรมันห่างกันไง แต่ผมตามตลอดนะครับ จริงเหรอ จริง โอ้โห พี่ก๊อตอยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว จริงๆ ผมเข้าวงการมาตั้งแต่ 18 แต่ผมเป็นพร็อพ เป็นพร็อพ จริง ปะ ปะเนี่ย แล้ว จริ เป็ ง น เหรอ สตันท์เหรอ เป็น หรือ พร็ ว่า อพ อะไร เหรอ เป็นสเตจเป็นพร็อพ ทำพร็อพอะนะ ใช่ครับ ใช่เหรอ ใช่แล้วเราก็แบบแม่งรำคาญแม่งเล่นกันไม่ได้ก็เลยแบบลองแคสติ้งแม่งนะ จบ จริงปะเนี่ย จริง จบ เราเป็นพร็อพแล้วก็ทำสเตจอยู่ประมาณ 2 ปี ของที่ไหน ที่ไหน จำได้ ทำ ปะ ของ Sonic Youth ของพี่ก้องปิยะ อ๋อ ตอนนั้นเราก็ไปเป็นสเตจรายการคอยตีสเลดคอย จริง ค ปะ อย เนี่ย เปลี่ยนฉากเพราะ จริงเหรอ ไอ้เฮียเท่สัตว์ ว่ะ เทสัตว์ ตอนนั้นเขาถ่ายประมาณ 3 รายการต่อวัน เออ ถ่ายเสร็จ ใช่ รายการหนึ่งต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เขาวิ่งพ็อปวิ่งอะไรเปลี่ยน ใช่ นั่นเปลี่ยน ใช่ นี่ เปลี่ยนฉากให้เขา โอ้โหเฮียเจ๋งว่ะ อ่ะแล้วอยู่ดี รู้ วัน เลย วัน ผมนึกว่าน้ามาแบบมาทรงหล่อเลยทรงแคสเลย แบบ โนไม่เลย แล้วอยู่ดีไป ทรงสู้ชีวิตมาก่อน ไปแคสติ้งไงอ่ะเขาเปิดอะครับ ไม่ผมไปเรื่อยเลยแคสติ้งผมแคสติ้งเป็น100 ที่เลย แต่ผมได้งานแค่แบบ 3-4 ครั้งเอง โอ้โห แต่แบบออกลูกทนไง อ่า สู้ ใช่ สู้เอา แคสคือโฆษณา โฆษณา ดีกว่ เป็นเอ็กต้าเป็นตัวประกอบอะไรเงี้ย อ่า เคยได้เล่นหนังตอนนั้นเล่นม .8 มั้ง อืม แล้วก็พาครอบครัวไปดูหนัง แม่งไม่เห็นที่อะไรเลย วุ้น นะแม่งเป็นวุ้น วุ้นๆหน่อย ออกมาจากโรงก็บอกแม่ มแปด ไอ้นั่นน่ะหนูไอ้ที่ผ่านไปเมื่อกี้ แก โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมันสู้ชีวิตเหมือนกันนะ เนาะ ครับ กี่ปีนะประมาณกี่ปีนะครับ ตั้งแต่ 18 จนถึง 22 เนี่ย เราแคสติ้งเยอะมาก แล้วก็ 4 ปี เรียนมหาลัยไปด้วย แล้วพอได้เล่นเป็นตัวเป็นตน อ่า เรื่องแรกที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เอ็กซ์ตร้าแล้วอย่างเงี้ยเรื่องอะไร คุณนายสามฉลึงของ อ่า พี่กอบสุข ช่องสาม เล่น ช่องสามเล่นเป็นเพื่อนนางเอกเพื่อนนางเอกแค่นั้นแหละ ตัวสองเนี่ยตัวสอง มีไว้เพื่อทำให้พระเอกหึงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใจละ อันนั้นก็ต้องแคสเหมือนกันปะ แคสครับก็แคสก็ได้มาตอนนั้นได้มา เพราะว่าไปแคสจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหน แต่รู้แต่ว่าพี่กอบสุขเรียกไปเล่นเลย โอ้แต่พอได้ก็โอ้โหโคตรดีใจจริงๆใช่ปะ โอ้โหสุด เนี่ยแต่ว่ามันแบบเขาแคสมาต้องหลาย ก็ใช่ไง หลายปี พอแม่งได้ มันได้ก็คือมันต้องแบบฉลอง สุดๆ ปิดหมู่บ้านป่ะ เชี่ยแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยปะ ๆ ไม่ครับ ก็ยัง ชีวิต เหมือนเดิม เปลี่ยนตอน แต่ว่าตอนนั้นก็ระหว่างนั้นทำพร็อพด้วยป่ะหรือเลิกทำละ 25 ไม่แล้วไม่ทำแล้ว โอเค เพราะว่าเรารู้แล้วว่าใช้เวลาเยอะได้เงินน้อย อ่า ไปก็ต้องไปก่อนถูกใช้งานเยี่ยง ยิง ทา คา ส ด อ่า เข้าใจเรื่อง แล้วพอ 25 ตอนนั้นจุดเปลี่ยน เพราะว่าเล่นชาติพยัคฆ์กับพี่นก แล้วก็แบบจุดเปลี่ยนสุดๆ ตรงที่ว่าเราระหว่างนั้นเราได้ไปเล่นฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งเล่นกับแมทธิวแมคคอนเนเฮตอนที่เขา ว้าว หลังจากได้ออสการ์มาเล่นเรื่องโกเรื่องนั้น โอ้ แล้วก็ทำให้เราเริ่มเรียนรู้ใหม่หมดเลยเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งหมด เพราะว่าวิธีการมันไม่เหมือนกันถูกปะ เพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราเจอทางตันตอน 25 ทำไมเรา develop character ไม่ได้ ทำไมเราไม่เข้าใจหนัง ทำไมอุตสาหกรรมเรามันไม่ไปไกลอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราก็อยากรู้รากของมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปเจอทีมแบบนั้นเป็นไง เขา มัน เขาเทรนเรา มัน เอางี้ดีกว่าเราต้องถามว่าทำงานกับเมืองนอกกับทำงานกับทีมไทยมันยังไงมันแตกต่างกันยังไงเพราะเราก็ไม่รู้ไง ทำงานกับเมืองนอกเขาจะซีเรียสเรื่องเวลามาก อืม เขาจะไม่ชิลเขาจะไม่ชิลสมมุติว่าเขาบอกว่า6โมง40แต่งหน้า7โมง20ออนโลนั่นหมายความว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้นเป๊ะๆหมด แล้วก็คือเขาทำงานเป็นโปรจริง ๆ เขาไม่แย่งหน้าที่กัน อืม อย่างสมมติมันมีดอร์แมนใช่ไหมคนเปิดประตูอย่างเงี้ยไอคนอื่นจะไปเปิดประตูแทนเขาตีมือบอกเฮ้ยนี่หน้าที่กูมึงห้ามมาทำหน้าที่กูอะไรเงี้ยแล้วมีฉากหนึ่งที่เราเล่นแล้วเราพูดเบากระซิบอันนี้คนที่นั่งใกล้พุ่งกับเป็นคนเล่าให้เราฟังเรียกคนทีมเสียงมาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้กูได้ยินเสียงนักแสดงเพราะมันกระซิบกันพูด แต่อย่าเสือกไปบอกนักแสดงให้พูดดังขึ้น อ๋อ ไม่เมยก็ทีนี้ก็ล่อบูมกันอีลุงตุงนังเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เก็ต คือแสดงว่าเขาให้เกียรติกับทุกหน้าที่ไง ไอ้เหี้ย แต่เขาวิธีคิดก่อนว่า เหมือนเราตั้งใจจะเล่นแบบนั้นแล้วไงเขาก็ไม่อยากจะ ใช่ ก็คือเขาแสดงว่าเขาให้เกียรติ เขา ไง respect สิ่งที่เราทำ ไม่ ไง respect ไปถึงดอร์แมนเลยนะห เขา มายถึงทุกอย่าง ใช่เขาคือเขามีความคิดว่าเวลาเขาจ่ายตังค์เขาไม่ชอบให้นักแสดงไปถามเขาด้วยซ้ำว่าจะให้เล่นอะไรเขาแบบเฮ้ยผมจ่ายเงินคุณโชว์ของผมได้สิ อ๋อไอ้แต่ไอ้เรื่องใหม่เมื่อกี้แม่งเห็นภาพสัสๆ เนาะ ภาพสัส มันก็เลยเปิดโลกเลยป้าหมายถึงว่าพอไปทำงานกับแบบทีมเมืองนอก เปิดสุดๆเลยครับ เรารู้เลยว่าแบบเราเล่น11เท
ทคมันสนุกตรงที่ว่า 11 เทคมันเขาก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอม ต่างคนต่างไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นว่าอ๋อคุณเล่นแบบนี้ผมเล่นอีกแบบหนึ่งคุณเล่นแบบนี้ผมเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วไปมามันเหมือนคนเชียร์มวยพุ่งกลับมันก็ดูไปดิ นี่พูดกับแม่ก็มัน มันก็แบบไอ้นี่ก็ไม่ยอมไอ้นี่ก็ไม่ยอมแล้วมันก็ถามว่าที่นี่ใครวะอยู่ๆมาเล่นกับแมทธิวอย่างนี้ อ๋อมันคือซีนไหน มันคือซีนที่เราต้องเจรจาในเรื่องเราเล่นเป็นแดนนี่ซูฮาโตตอนนั้นแล้วเราก็แบบในประเทศนี้กูใหญ่สุด ไงแกงเตอร์ ใช่ประมาณนั้นแล้วแมทธิวเขาเล่นเป็นคนมาขอสัมปทานในการขุดเหมืองทองแล้วเราก็บอกว่าโอเค85-15 split if you have the balls no balls no fucking deal 85-15 split if you have the balls no balls no deal แมทธิวก็เลยบอกเอาโนบอลก็ได้จ้า ไม่แมทธิวมันไม่ยอมมันก็เล่นอีกแบบนึง พอไปทำอย่างนั้นอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นกับโปรดักชั่นเหมือนเดิมเงี้ย ครับ มันไม่งงเหรอไม่งงเหรอ ทุกวันนี้ก็มีเฉาอยู่ เบื่อว่า เฉาหัวใจอยู่ แต่ก็ต้องหาหนังเล่นไง แสดงว่าชอบเล่นหนั ชอบ งมากกว่า เล่นหนังมากกว่าเล่นละคร ใช่ครับเพราะว่าหนังมันเราตีความทีเดียวปุ๊บเราทำงานหนักมาก แล้วจบแต่ละครเนี่ยเราทำไปบทก็ยังไม่เสร็จเคยเล่นเรื่องนึง ถ่ายไปทำไป เคยเล่นเรื่องนึงไปจนถึงตอน 23 และแม่งเพิ่งมาบอกตอนที่ 23 ว่าเราเป็นสัตวแพทย์ ฮะ ใช่แล้วทั้งเรื่องใส่เสื้อแขนกุดกางเกงขาม้าทั้งเรื่องเลย เอ้า คือมันเป็นทวิสต์ในเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ได้ทวีตครับ เขายังเขียนไม่เสร็จ อ่อ เขียนมาเพิ่ม บ้านเราทำงานแบบนี้ไงคือทำไปเขียนบทไปทำไปเขียนบทไป บางเรื่องก็จะเป็นอย่างนั้น ใช่บาง เรื่อง เรื่อง ที่บทมันยังไม่เสร็จมันก็ไปเรื่อยๆ แล้วพื้นเพนักก๊อตเป็นคนจังหวัดอะไรครับ ผมกรุงเทพครับผม กรุงเทพเลย ใช่เด็กห้วยขวางครับ แย่ดอเด็กห้วยขวาง เด็กแฟลต เด็กแฟลต เด็กแฟลตเหรอ อยู่ห้วยขวาง ใช่ แล้วก็เรียนที่ไหนครับ ผมเรียนวัดราชบพิตรตอน อ๋อ มัธยม เล่าไปพิษ วัดราชบพิตรแล้วก็พอเข้ามหาลัยก็ไป 2 ที่รังสิตกับมองเทพ อ๋อเรื่อ ทำ ง ไม สิ ทำไมสองที่อะคะ ไม่จบนะครับ จบโอเครู้เรื่อง คนเป็นอินดี้ ไม่ เว้ย เลยยากเลย คนเป็นอินดี้คนเป็นอินดี้ ใช่ไหมล่ะ คนเป็นอินดี้ เรื่องมีแค่นี้ถามทำไม ไม่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมช็อกมากนะเมื่อกี้เขามาออฟฟิศผมเขาเอารูปมาให้ผมนะ ใช่เขาทำกันบ้านนะคุณ ไม่แต่ผมมัน ไม่ รู้อยู่แล้ว เขาไม่ได้ ว่า ทำบ้าน ว่า เขา ก่อน ทำอยู่ จะวัน แล้ว ลูก เขาทำอยู่แล้วแต่เขาก็เอามาให้คุณเพราะ กู เขา อะไม่รู้เลย ชอบงานอาร์ตไง ไม่กูไม่รู้ว่าเขาทำอาร์ตเลย ถามเขา ถาม เขาทำหลายอย่างคอนเทนต์เขาก็ทำเยอะแยะไปหมด โอ้โหเขา ตั เป็ ด นนัก วิ ค ดี อน โอ เทนต์เลย ตัดวิดีโอนี่อย่างโหดเลยนะเว้ย คุณเขาเป็นนักคอนเทนต์เลย เออ คนมันสู้นะ คนมันทำทุกอย่าง คนมันชอบ คนมันชอบ คนมันชอบใช้คำว่าคนมันชอบ ทำอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรบ้างนอกจากการแสดง ทำเพนติ้งครับ อ่า แล้วก็จริง ๆทำอยู่ไม่กี่อย่างหรอกแสดงเพนติ้งแค่นี้แหละมีอยู่แค่นี้ เพนติ้งนี่คือ เพนนานยัง ทำเป็นอา เริ่ ชี ม พ เริ่ เส ม ริ เพ ม นนาน หรือว่า Hobby ทำเพื่อจะเป็นแบบฮ็อบบี้หรือว่าแบบ ชอบไปเฉย เยียวยา คือ ตัวเอง ตอนแรกมันเป็นฮ็อบบี้เพราะว่าผมเอาบทหรือคาแรคเตอร์ทุกอันอะมาใส่เป็นเพนติ้ง อ่า เพราะว่าผมจำบทผ่านสีกับเส้น เฮ้ยคือยังไงอ่ะ สมมุติว่า dialog มันพูดคำว่าแบบได้โปรดขอร้อง ผมก็จะมานั่งตั้งคำถามว่าไอ้ได้โปรดคำเนี้ยถ้ามันเป็นสีแดงมันจะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นสีเหลืองมันจะซอฟขนาดไหน หรือถ้ามันเป็นสีฟ้าอ่อนๆมันจะเป็นยังไง มันก็ทำให้คำว่าได้โปรดคำเดียวมันมีเสียงที่หลากหลาย เช่น โอ้ เหมือนแต่ละบริบทที่ใช้ ใช่ใช่แล้วพอเราจำเป็นสีปุ๊บในซีนนั้นเราเลือกใช้ได้ทันทีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าแล้วว่าคนตรงหน้าส่งมายังไง เราก็เลือกสีที่เหมาะ แสดงว่ามันคือกระบวนการคิดของเขาที่อยู่ในหัวเขาอ่ะแมทแมติกในหัว คื เขา อเวลาเราอ่านบทเราก็ใส่สีให้มันไป ใช่ใส่สีใส่เส้นใส่ความหยาดของ texture ให้มันไป เพราะว่าอารมณ์มันไม่มีภาพไง ตัวหนังสือมันไม่มีอารมณ์ ใช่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  มันมีบทวิเคราะห์การอธิบายไอ้พวกสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นแบบ หรอ เป็นคำศัพท์เลยเพราะว่าอย่างแต่กูไม่ได้เป็นเหมือนนักกอล์ฟเขากูจะเป็นได้กลิ่นแล้วมีสีออกมาด้วย ก็คือเชื่อมโยงกันระหว่าง เหมื ก อน ลิ่นกับ เห สี มือนสมมติว่ากูฉีดน้ำหอมจะชอบฉีดน้ำหอมตามสีเสื้อ อ่า จะรู้สึกว่าอ่ะสีเปลือกไม้จะมีความเขียวหน่อย อ่าอ่าอ่า สีกลิ่นที่มันเป็นทะเลหน่อยก็จะมีความฟ้ามีความบลูหน่อยอะไรเงี้ย โอ้ยเจ๋งว่ะอัน มัน นี้ไม่เคยลองทำอะไรแบบ มันเคยอ่านบทความเพื่อนแชร์ใน Facebook เหมือนกันว่ามันมีคำอธิบายไอ้สิ่งเนี้ยว่าเรียกว่าอะไร ว่าคนที่ได้รับรู้หรือเห็นอะไรแล้วตีความออกมาเป็นสีอะมีเยอะ แล้วอย่างสีเหลืองนี่อะไร เยลโล่ค่ะไอ้เหี้ย เยลโล่ แล้วเริ่มเพ้นท์มานานเนี่ยครับ ตั้งแต่เด็กแล้วครับ จริงๆ เอาเหรอ ผมเรียนออกแบบนิเทศศิลป์ไง อ๋อก็เลยทำพร็อพก็เลยไปพร็อพ อ
เราเรียนออกแบบนิเทศศิลป์มันก็เลยแบบอยู่ในสายเลือดอะ เชี่ยทุกอย่างมันจริงๆมันเชื่อมโยงกันหมด มันเชื่อมโยงกันหมด เชื่อมโยงกันหมด ใช่แล้วเราก็แบบตอนเราทำบทเราก็ตั้งคำถามว่าทุกครั้งที่ได้บทใหม่มา เราถามตลอดว่ากระบวนการทำงานต้องไม่เหมือนเดิม รอบนี้จะทำงานแบบไหน ให้สนุกขึ้นกว่าเดิม เราก็จะหาความตึงเครียดของคราวที่แล้วว่ามันเครียดจากอะไรบ้าง แล้วรอบนี้ทำใหม่ไม่เอาเครียดแล้วก็เครียดกว่าเดิม เราเอาสิ่งนี้ไปบอกผู้กำกับบอกทีมบอกอะไรอย่างนี้ป่ะว่าแบบเฮ้ยผมทำกันบ้านมาว่ะ เราเลือกทีมครับเราเลือกทีมบอกบางทีมเราไม่บอกเพราะว่าแล้วแต่เขา เราก็เล่นเลย ใช่แต่บางทีมเราควรจะบอกเพราะว่าเขาต้องการอธิบาย บางทีมเราต้องบอกตรงข้ามสมมติ แต่เขาก็จะบอกว่าไม่เอาหรอกเอาแบบนู้น ซึ่งเป็นแบบที่เราอยากได้ ใช่ประมาณว่าแบบเฮ้ย หัวหมอ ไอเฮียเล่ห์เหลี่ยม ไอ้หัวหมอ ต้องมีเรียมหน่อยต้องมีเรียมหน่อย แบบซีนเนี้ยพี่ผมว่าแม่งยืนพูดเฮ้ยไม่แม่งนั่ง แต่กูว่าอยากนั่งแต่แร กูอยากนั่ง ไอ้หัวหมอ แต่ว่าเขาเพ้นท์จนเขาทำเอ็กซิบิชันด้วยนะ ผม เหรอ ไม่รู้ว่าแบบตอนแรกนึกว่าเพ้นท์แบบว่าสนุกมีเวิร์กช็อปที่บ้านแต่ว่าทำเอ็กซิบิชันด้วย ใช่ครับ จัดขายด้วย ขายด้วยครับงานศิลปะเราต้องขายครับ ไม่งั้นมันเต็มบ้านเนาะ เราต้องการเงินครับ อ๋อ จบ เราผลิตเพื่อการนี้ครับผม จบ รายได้มาจากหลายทาง รายได้ควรจะมาจากหลายทาง แล้วงานศิลปะมันมีเจ้าของคนที่เห็นไปแล้วเขาเอาชอบไปจริงๆเนี่ยเราจะแบบโคตรประทับใจเลย ใช่ แล้วที่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันเรื่องนี้ ใช่ เนาะว่าศิลปินจะชอบมากถ้าเกิดแบบว่างานอันเนี้ยโดนซื้อไปกับใครที่ แล้วถูกแขวนอยู่ แล้ว ที่ ถูก บ้า แขวน น ไว้ที่ แส บ้าน ดงว่าสิ่งนั้น อะไร มัน อย่า ไปทริกเกอร์ความรู้สึกเขา มันกระทบจิตใจ เขาเลยเลือก แล้วกระชอกกระฉานออกมา ก็จะกระดาษ เคยมีเอ็กซิบิชันมากี่ครั้งแล้วครับ ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียว ครั้งเดียวที่จอยแมนตอนนั้น จอยแมน เป็นรูปสีส่วนใหญ่จะเป็นดำแดง อันนั้นใช้งานทรายตรงนั้นทำสมาธิเยอะ แล้วพอเราเห็นสภาวะในตัวเองเยอะ เราก็อยากถ่ายทอด ตอนแรกสเก็ตมาเล็กๆ แล้วก็แบบแม่งไม่พอว่ะเอารูปใหญ่แม่งเลย จบ เพราะว่าเวลาเราหลับตาสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างในจิตแม่งใหญ่มากไอ้รูปเล็กๆแม่งถ่ายทอดไม่ได้ก็เลยทำรูป ที่มันไม่พอ ที่มันไม่พอก็เลยทำรูปใหญ่ ทำรูป อันนั้น แม่งเลย กี่รูปครับ ทำไปกี่ลูก อันนั้น 60 รูป โอ้โหเยอะสัตว์ เยอะสัตว์ 60 เลยเหรอ 60 รูป กี่ เยอะ งาม าน ก คะ นะ เดือนหนึ่งใช้แม่ทำด้วย ให้แม่ช่วยรองพื้น อ๋อให้แม่ช่วยเราดูจบจบ แล้วก็ดีอยู่ แต่ว่าดี ไม่แต่ให้ แม่เขาเอนจอยแม่เขาจะได้ เออ แล้วพอ เขาอยาก ขายได้นะ พอขายได้นะ ตัดให้ครึ่งหนึ่งแม่ชิ้นเนี้ยหนูขายได้ ราคาเต็มมันเท่านี้หนูให้แม่ครึ่งหนึ่งอุ้ยให้แม่จริงเหรอ เอ๊ะ ทีนี้ แม่ยิ้ม ทีนี้แม่รอ เมื่ อไหร่อะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ งานออกอีกแล้วลูก เดือน แม่ นี้ ร เรา อ ถามแล้วเอ้ยเอ็งไม่มีเพนติ้งบ้างเลย แล้วคิดว่าแบบอยากทำแบบปีละครั้งนี่ป่ะหรือว่า แล้วแต่เรา แพชชั่นผมจริงๆ คืองานอาร์ตครับ อืม ผมวางแผนระยะยาวเพื่อที่จะทำงานอาร์ตที่ใหญ่ที่สุดตอนอายุ 45 ช่วงนี้เก็บตังค์ก่อน แล้วก็สะสมเรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยีเพื่อให้งานอาร์ตนั้นเกิดขึ้นได้ ใช้เวลาประมาณ พี่หนุ่มเมื่อกี้เจ๋งนะ 10 เขาเปิด ปี ตอนทำรูปที่เขามาให้ผมให้ดูเขา สี เขามีแบบหยดสีก่อนแล้วเป่าแห้งนิดนึงก่อน แต่ยังแห้งไม่สนิทแล้วก็เกลี่ยอีกทีนึงให้มันมีเทค เทคนิคต่าง หลายขั้นตอนบางทีมีเยี่ยวใส่ด้วยนะ อ๋อจบ อันนี้โดนได้อะคืออันที่เลือกค่ะ เดี๋ยวลงไปลงตัวเราคืนไปด้วยแต่ว่าเขาตั้งเป็นคนหลายมิติเหมือนกันนะคือไอ้เรื่องนั่งสมาธิอันเนี้ยรู้ รู้ ว่าคุณนั่งสมาธิเยอะ อ่า ครับ ตอนนี้ยังนั่งสมาธิอยู่ไหม นั่งทุกวันครับ วันละกี่ ชั่วโมงโดยประมาณพักจิตไม่งั้นมันคิดเยอะ มันน่าจะเป็นคนแอคทีฟด้วยป่ะทำหลายอย่าง ออกกำลังกาย อยากทำเต็มไปหมด นี่ไงเห็นปะ แล้วพอเราอยากทำเต็มไปหมดเนี่ยบางทีเราคิดไม่ทันว่าอาทิตย์นี้ต้องทำอะไร เราก็กลายเป็นว่าทำแต่สิ่งที่จำเป็น แต่ไอ้สิ่งที่อยากก็ไม่ได้ทำ เข้าใจ ชีวิตแม่งเลยเฉาไงแต่พอมันมีสมาธิมันเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยกูมีทั้งสิ่งที่จำเป็น แล้วก็มีสิ่งที่อยากนะทำยังไงถึงจะ manage มันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงเดียวเรื่องอื่นด้วย เรื่องอื่นครับอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์อยากดูแลพ่อแม่ เนี่ย อยาก อะไร เที่ยว อะไรคือชีวิตที่สมบูรณ์ของก๊อตเราอยากรู้ ผมว่าความพอนะ ความพอคือยังไงอะ ๆ จุดพอของเราที่เราจะต้องหา จุด แล้ว พอใช่จุดที่เรียกว่าพอดีอย่างเงี้ยถ้ามีตังค์ก็อยากมีตังค์ในจุดที่พอดีต่อการเที่ยว ต่อการกินอยู่สุขสบาย อืม แล้วก็ต่อการดูแลคนที่เรารัก อืม ตอบสนองความใคร่ของตัวเองทั้งเรื่องทั้งหลายได้ อ่า ในขณะเดียวกันก็มีจุดที่พอว่าเฮ้ยถึงจุดนี้ก็ต้องพอนะเพราะว่าเราว่าความพอมันทำให้เรามีความสุขง่าย อืม ปัง ตึงนั่งสมาธิ เสียงสัญญาณ ขอบ ขึ้น คุณค่ะคุณการดเนี่ย ไม่แล้วจริงๆ ไม่ทำสมาธิไม่ได้เพราะแต่ละบทที่ได้เล่นประสาททั้งนั้น ก็ใช่ไงพวกเขาเป็นทรงเล่นเป็นแบบอีโกดอีอะไรตล นี่ อด ไง เลย เรื่องใหม่ที่ หนังใหม่ล่าสุดนี่ก็เป็นอีโกดอยู่เหมือนกัน หนังเอาพูดถึงหนังหน่อย ชื่อเรื่องอะไรครับ พัทยาฮีปิดเมืองล่าครับผม ถ่ายพัทยาเหรอ
ถ่ายพัทยาครับ โอเค เห็นไหมตรง ใกล้ฮิต แต่ เลย ว่าโปรดักชั่นเกรดดิ้งสีอะไรอะรู้เลยนะว่ามันแบบ เป็นบู เห็น บู เห็นแล้วดูแบบ ฝรั่ง เฮ้ยมันไม่น่าใช่คนไทย ใช่ใช่ใช่ มันเห็น ตั้งแต่ผมทำงานมาพุ่งกับคนเนี้ยผมว่าเล่าภาพได้แนบเนียนสุดตั้งแต่ผม มัน เจอมา แล้วมันด้วยนะ ใช่ ตัดตัวอย่างออกมาแบบเชี่ยเจ๋ง เขา ว่ะ เขียนเรื่องนี้มา10 ปีอ่ะ โอ้ โอ้ ใช่ แล้วตอนแรกเขามาแคสเขาก็ไม่คิดว่านักแสดงไทยจะสู้ขนาดนี้ มีพี่จ่อย พี่น้อยก๊อตพี่เอกคเนศพี่พลอยอย่างเงี้ยทุกคนแม่งบ้าพลังหมดเลย จริงแล้วเก่งทุกคนแบบอื้อหือ มาเจ คือ กันใน ไม่ ฉาก เอาคนเหล่านี้มารวมกันแม่ง เนาะ สุดยอดเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อะ โหดกันนะโหดกันนะ ใครเล่นเป็นอะไรบ้างคะ พี่จ่อยเป็นมาเฟีย อ่า พี่น้อยเป็นลูกน้องมาเฟียที่แยกตัวออกมา น้อยแม่งสุดจริง อ่า นะ แล้วก็ พี่ที่ไหน พี่พลอยเป็นคนวงการอีกคนหนึ่ง ตายแล้วทุกคนเป็นเฮด ทุกคนเป็นเฮดหมดเลยเหรอ ทุกคนเป็นเฮดหมดเลย ใช่ มีเราไม่รู้เรื่องเลย เล่นเป็นอะไรคะในเรื่อง เล่นเป็นมือปืนที่ติดคุก แล้วก็ออกจากคุกมาพยายามเป็นคนดี แต่ก็ อ่า ดีไม่ได้ ดีแตก พยายามแล้วพยายามที่สุดแล้วอยากใช้ชีวิตธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่มีคนมาหาเรื่ แต่ องตล ไม่ อ อยา ด กมีเรื่อง ไม่อยากมีเรื่องแต่ก็มีคนเอาเรื่องมาให้มีเรื่องไงใช่ไหม ประมาณนั้น ฟิลนั้น ไม่ได้พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีเรื่องใช่ไหม ใช่ แต่ข้อดีก็คือมันเป็นเรื่องที่มันโยงกันไม่เกี่ยวไอ้นั่นมาเฟียไอ้นี่คนติดคุกมันมาเจอกันได้ยังไงเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าแบบไอ้นั่นก็ไม่รู้ว่าเราไปตามมันทำไม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปสู้กับเขาทำไม อืม แต่สุดท้ายแม่งมีเหตุก็คือแบบไม่รู้อ่ะกูไม่สนใจว่ามึงจะเป็นใครอ่ะแต่มึงมีเรื่องกูว่ามึงตาย จอห์นวิกสุด อะไรประมาณนั้น คืออยู่ดีๆมันก็มาเกี่ยวกัน มันมีเรื่องราวที่มันมาเกี่ยวกัน ครับ อันนี้นักแสดงไทยหมดเลยไหมครับ หรือว่ามีต่างชาติ นักแสดงไทยหมดครับทุกคน เฮียแต่น่าดู เนาะ น่าดู เมื่อกี้ดูทีเซอร์ น่าดู เท่ ๆ แม่งเหมือนหนังฮ่องกงเหมือนแบบ ใช่ แบบ ยางสู้ผิงชื่อ เออ ผู้กำกับ มันมีความแบบแก๊งสเตอร์แบบเฮียยิงกัน แล้วไปฉายทั่วโลกป่ะหรือว่าฉายเฉพาะไทย เขาแพลนไว้ว่าจะถ่ายทั่วโลกตอนนี้เขาไปขายสิงคโปร์ขายที่ฝรั่งเศสขายที่เกาหลีอยู่ แต่ก็ไม่รู้เพราะเรื่องโปรดักชันเราก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ เรามีหน้าที่แค่เล่น ใช่ ก็เป็น ทำแค่นั้น ทีมเป็นทีมต่างชาติหมดเลยป่ะ ใช่ เขาผสมทีมไทยด้วย ผสมครับผสมกันพุ่มกับคิวบูเป็นเกาหลีทำเรื่องโอบอยมาก่อน โอ้ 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 ถึงว่ามันดูแอคชั่นมันดูแบบ บุ๊บบับเนาะ เออมัน เพราะ ดู วอย โอ้บอย ดูเหมือนกัน ชอบมาก ถอดเสื้อยังเลือดออก นี่ไงมันก็ให้นักกอล์ฟเขาถอดเสื้อนะ อุ้ยเอา ก็ต้องออกกำลังกายอยู่ป่ะ ออกทุกวันครับ ทุกวันเหรอ เลยเหร ทุ อก วัน เล่นเอง วัละชั่วโมง วันประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่วันว่าเล่นอะไร เข้ายิมหรือว่า เข้ายิม 4 วัน 3 วันก็โยคะว่ายน้ำอะไรเงี้ย อ๋อ โอ้โหเล่นทุกอย่าง โอ้โหดูแลตัวเองดีสุ เอ้า ดๆเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนคึกค่ะทำ ช ทุก อ อบ ย่างเลย เออ มันชอบ มันดูไฮเปอร์เหมือน เป็ กัน น ค นะ นไฮเปอร์ค่ะทำทุกอย่างเลย ชอบ คอน แต่ เทนต์ก็ท อยู่บ้านแต่ชอบอยู่บ้านทำอะไรก็ได้แต่ขออยู่บ้าน ำเฮ้ยจริงเหรอ ใช่ไม่ชอบออกไม่ชอบเจอรถติด ถึงว่าเนี่ยชอบนั่งสมาธิไงนั่งสมาธิก็อยู่ที่บ้าน ใช่แล้วก็ แล้ว ดูนก ไป ดู สาย ไม้ ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างงี้เขาปะ ไปครับ ม่ ไปบ้างครับ แบบปิดวาจาไปอยู่ ใช่ 10 วันอะไรเงี้ย 10 วันเลยเหรอ วัน 12 วันใช่ โอ้ยเฮีย เฮียก็น้ำลายบูดเหมือนกันนะ เฮียเป็นกูก็2-3 วันกูไม่อากูมากูไปแล้ว แล้วที่ก็ทำทั้งหมดเนี่ย ครับ ชอบอะไรมากสุดครับ ผมชอบงานอาร์ตที่สุด เพราะว่างานอาร์ตมันขึ้นอยู่กับผมคนเดียว แต่พอแสดงมันยังขึ้นอยู่กับบทขึ้นอยู่กับโปรดักชันความมีอิสระมันมีขีด ตัว จำกัด แปรเยอะ ใช่ แต่อาร์ตเนี่ยมันคือ เราล้วนๆเลย เราเอาประสาทสัมผัสทั้งหมดที่เราสะสมมาผสมแม่งเป็นรูปเดียวเลย ไม่ต้องมีใครมาบอกสวยไม่สวยเรื่องกู อ่ะ อืม อ่า มันคือ จบ อาร์ตมันไม่มีความผิดถูก ใช่ เลย ใช่ เป็น แต่ ตัวเรา แต่พอการแสดงเนี่ยบางทีช้อยส์ที่เราเลือกมา คนนี้มี perception แบบนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่เวิร์กอย่างนี้เวิร์กกว่า แสดงว่าก่อนรับก็จะต้องเลือกบ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เรื่องอะไรก่อน ครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ไม่เคยไปเจอแบบบทหรือเจอกองที่แบบเชี่ยมันแม่งฝืนตัวเองมากเลย โอ้ ว่ะ โหประจำ แบบเราทำไงอ่ะเราจัดการความรู้สึกอย่างนั้นยังไง เรามีวิธีรับบทหลายอย่าง เช่น เรื่องนี้เรารับเพราะว่าแม่งน่าเล่นจริง ๆ บทดี เรื่องนี้รับเพราะว่าเงิน อ่า เรื่องนี้รับเพราะคอนเน็ชันอะไรก็ว่าไป เราก็ มีคนขอมาแบบพี่แล้วก็ อ่า ขอให้ ใช่ เรื่อง ใช่ ช่วยๆกัน ประมาณนั้นเราก็พิจารณาไปตามความเหมาะสม มันก็อยู่ที่ experience คือถ้างั้นนะไม่งั้น ใช่ เราก็ไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะไปเจอหน้าเซตปะ ใช่ใช่ เออ เราจะรู้ก็แต่เมื่อเราเห็นเขาแก้ไขสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ เพราะว่าการถ่ายละครมันต้องถ่ายละครถ่ายหนังมันต้องมึงต้องตามเบรกดาวน์ อ่า แล้วพอมันมีอะไรผิดพลาด เช่น ฟ้าฝนไม่เป็นใจ อ่า นักแสดงคนหนึงขาหัก อ่า เอ็กต้ามาไม่ทันอะไรเงี้ย อืม ไอการแก้ไขสถานการณ์นั่นแหละจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณผลิตของได้หรือไม่ได้ แล้วถ้าสมมติว่าในแนวทางของก่อนแก้ปัญหาแบบนั้นควรจะแก้ยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของซีนคืออะไร เช่น ถ้าจุดประสงค์
ของซีนคือคุณต้องการความโรแมนติกอย่างเงี้ย อืม คุณก็ต้องตั้งคำถามว่าอะไรเป็นเหตุที่ไม่ให้โรแมนติกเกิดขึ้นแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปให้หมดจากซีนก่อนเช่นไดอะล็อกนี้หรือเสื้อผ้าแบบนี้หรือเซตแบบนี้หรือไฟแบบนี้บางทีซีนโรแมนติกแม่งถ่ายกันไฟฟ้าเลยอย่างเงี้ยคือแบบเราก็แบบเฮ้ยกูว่ามันไม่ตอบโจทย์จุดประสงค์ของซีนนะอะไรเงี้ย นี่วันหนึ่งก๊อตแม่งเป็นผู้กำกับที่ดี กำลังจะ ได้ บอกว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นผู้กำกับไหมหรือเป็นโปรดิวเซอร์หนังหรือซีรีส์อะไรไหม อยากทำทุกอย่างเลย หรืออยากผลิตหนัง อยากทำทุกอย่างเลยผมนั่งอ่าน เฮ้ยคุณน่าลองนะ น่าลองกำกับนะ คุณน่าลองนะ อืม น่าลองนะ นี่ตอนนี้เรื่องใหม่ผมทำคิวบูให้ฮ่องกง เอ้ย อ๋อเหรอ ใช่ผมกำกับคิวบูให้หนังฮ่องกง ไอ้เหี้ย คิวบูนี่มันมีวิธีการคิดยังไงให้มันแบบครีเอทออกมา ให้มันสวย เป็ มันสวยงามด้วยนะ ดูยาก มันสวย อะ งาม ข้อหนึ่งเลยคุณต้องรักการชกต่อย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ก็จริง ใช่แล้ว คือสมมติว่า แล้วคุณ คำนี้ออกจากปากกูนะ ก็คือเกเรเลยเกเรเลยสัตว์เกเรเลย มึงแม่ง ผมไม่ได้เกเรแต่คือแบบผมชอบความรุนแรง ผมชอบมวย อ่า อ่า แล้วผมว่ามุมกล้องที่มันน่าสนใจที่สุดอ่ะต้องเป็นมุมเดียวกับพวกลุมพินี อ่า เพราะมันทำให้เราแบบเราไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนักแสดงต้องซ้อมหนักมาก อืม ที่จะทำให้มันเป็นเหมือนอย่างนั้น ให้มันดูเป็นมวยจริง ใช่ ส่วนตัวไม่ชอบคิวบูที่คอมโพสเยอะ อ่าถ้ามันเหมือนเต้นเนาะ อ่า ที่แบบเหมือน เยอะ หนัง เหมือน เป็นหนัง เต้น จีนใช่ไหม อ่า เกี่ยวกับ ฟิลนั้นแต่ถามว่าถ้าดูก็ต้องดู เพราะเราต้องเรียนรู้เขา อ่า แต่ถ้าถามว่าจริตตัวเองชอบ ชอบแบบไหน ชอบคิวบูที่มันพาคนดูไปกลัวด้วยกับสถานการณ์ตรงนั้น ๆ อืม ถ้าเราดูแล้วเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยการต่อยนี้แม่งน่ากลัวหรือแบบกูไม่อยากโดนอย่างนี้เลยว่ะ อ่า แสดงว่าเราน่า ยั จะ งไม่ มา ถึงยังไม่ น่าจะ ถึง มาผิดทาง ก็ได้ทำช่องทำอะไรอย่างงี้เขาเลย ไม่ได้ทำเลยครับว่าจะทำอยู่ เฮ้ยน่าสนใจนะ จริง ว่าจะทำอยู่ ทำเฉพาะแบบมา เรื่อง สพงานอาร์ต เรื่องเนี้ย ตัว ทำแค่เรื่องนี้พอ ก็ดีแล้วนะ เนี่ยผมว่าจะทำแต่ผมก็ชอบเริ่มอะไรช้าๆอย่างนี้ทุกทีเพราะปกติจะแบบเก็บตัวแล้วก็ไปไกลๆไปใช้กล้องเทเลผมมีกล้องเทเลที่แบบซูมได้ไกลๆเป็น เขา โล แกดเจ็ตเยอะค่ะ เป็นกิโลอย่างเงี้ย ไปถ่ายอะไร ผมจะไปสนามบินสุวรรณภูมิหรือไม่ก็ดอนเมือง เพื่อที่จะเก็บบุคลิกคนแต่ละเชื้อชาติว่าเขาหิ้ววัฒนธรรมอะไรไว้ในตัวเขาบ้าง เวลาบางทีมันคิดไม่ออกนะ อืม อย่างเช่นแบบไดอะล็อกหนึ่งแบบเราเคยไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะดูเหมือนเขาจะไม่ให้ผู้ชายอะจับขาเขาเลยแล้วเขาก็เอามือปัดแบบ ไม่เสียน้ำใจถึงขนาดปัดจนผู้ชาย วิเชี รู้ ย สึก มัน แย่ รังเกียจหรือเปล่าอะ แต่แบบผู้ชายหน้าแม่งก็รู้เลยนะว่าผู้หญิงไม่โอเคแม่งก็เอามือออกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาอะไรพวกนั้นอะไปใช้ในซีนอะไรเงี้ย พวกดีเทลเล็กๆน้อยๆนะ ใช่ที่มันหาไม่ได้อะไร พี่ก๊อฟเป็นคนลึกเหมือนกันนะเฮียเพิ่งเคยคุยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบว่ะ เขาลึกมาก ลึกเลย ลึกคือมีความเป็นอาร์ติสต์สูงเหมือนกันนะ เออ ที่ให้เราทำเหมือนเราทำไม่ได้วะ ให้ผมทำแบบนี้ผมก็ทำไม่ได้ คือวันนี้ได้คุยกับก๊อตแบบไอ้เฮียมองก๊อตเปลี่ยนไปเลยว่ะ เนาะ จริงเราไม่เคยคุยกันไง ครับ ก็เลยไม่ เรา รู้ เห็ ว่า นเราเห็นแต่ในภาพ เห็นแต่ในทีวีเห็นอะไรอ ถ้า ย่าง ก็ เงี้ย เขาไม่ได้มีต้องมาโปรโมทหนังเขาไม่มีทางขึ้นรถเราค่ะ คืน ผมก็ต้องขอบคุณ เปลี่ยนไปหมดเลยว่ะเจ๋งว่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากครับ ฝากหนังอีกทีครับฝากหนังอีกทีฝากหนังอีกที พัทยาฮีทปิด ครับ เมืองล่าทุก แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามงานอาร์ตคุณล่ะเผื่อแบบคุณมีเอ็กซิบิชันแล้วอยากจะตามไปซื้อตามไปช็อป น่าจะอินสตาแกรม Godfather 1632 เลยครับเดี๋ยวแจ้งอัปเดตในนั้นเลย แล้วส่วนใหญ่ตอนนี้แกลลี่ไปผูกที่ไหนจอยแมนอย่างเดียวป่ะหรือว่าที่อื่น ใช่ครับ ตอนนี้ยังมีจอยแมนอยู่ยังไม่ได้มีที่อื่น